วันนี้เราได้มะม่วงเปรี้ยวมาจากตลาดแต่วันนี้เราก็จะมาเอามาทำเคยว่านไงคะส่วนผสมก็จะมีเคยกุ้งส้มแบบของแม่เอ็นแล้วก็น้ำตาลปี๊บเลยค่ะแล้วก็จะมีหัวหอมลูกเพชรสดกันค่ะแล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเริ่มกันเลยทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะพอให้เข้ากันแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะหอมเคยมากค่ะหวานร่อยเนี้ยต่อไปเอาลูกเพชรสดแล้วก็หัวหอมใส่เข้าไปเลยค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะเสร็จแล้วพี่น้องเดี๋ยวเรามาชิมกันนะมาชิมกันเลยนะพี่น้องหวานเลยนี่พี่น้อง